Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous, I couldn't speak. In that very moment, I found the one, and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you. Heaven hold you. You look so beautiful in white. And from now till my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. Have is timeless, my love is endless, and with this ring I say to the world, you're my every reason, you're all that I believe in. With all my heart I mean every word. So as long as I live, I love you. We'll have it. So beautiful in white. And from now till my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful. มีความรู้สึกเหมือนมางานโรงพยาบาลระดับแห่งแต่เพียงแต่ว่าสาวๆผมมันเป็นตัวสวยทำไม่ได้นั่นเองนะครับจริงๆผมว่าทุกคนเป็นยินดีนะคู่นี้เหมาะสมกันสิ่งหนึ่งนะผมไม่ไหลคู่แต่งงานทำงานด้วยกันอย่างนี้สิ่งแรกต้องบอกเลยนะครับในบ้านหญิงเป็นใหญ่อยู่แล้วบ้านในบ้านหญิงเป็นใหญ่อยู่แล้วกลับมาที่ทำงานฝ่ายนี่เป็นฝ่ายคุณภาพก็คือฝ่ายผลิตใครบอกว่าฝ่ายขายกับฝ่ายผลิตใครใหญ่ใช่ไหมวายขายใหญ่อยู่แล้วกลับมาเธอปวดยังไงว่าฉันโดนด่าใช่ไหมต้องเนี่ยผมบอกอย่างเดียวทำใจเท่านั้นทำใจใช่ไหมครับเพราะไม่มีทางเลยอยู่ที่ทำงานก็โดนอยู่ที่บ้านก็โดนใช่ไหมมันมีทางทำใจแต่ต้องรอยนิดเดียวผ่อนให้เขาหน่อยเท่านั้นแหละครับบอกสาวที่น่ารักของเรามีความสุขไปสมหวังตลอดไปใช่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 ขอบคุณครับและทุกคนก็อยากจะรู้ว่ากว่าทั้งสองท่านนี้นะครับจะมาถึงวันนี้ได้ทั้งคู่นะครับเขามีความประทับใจอะไรกันเขาเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายครับผมแล้วก็โดยรวมนิสัยเขาก็โอเคค่ะครับผมโอเคยังไงเอ่ยก็ไม่ได้มีช่วงโปรโมชั่นอะไรแต่ว่าเขาก็เหมือนเดิมตั้งแต่คบมาตอนแรกจนถึงวันนี้เป็นคนเสมอต้นเสมอปลายใครประทับใจหลายๆอย่างนะครับกับตัวพลอยนะที่เคยสัมผัสแล้วก็เคยทำงานด้วยกันมาก็เป็นคนขยันแล้วก็ใส่ใจงานแล้วก็ใส่ใจในตัวผมด้วยแล้วก็เป็นคนน่ารักDaughter is what our future holds. I hope she has your eyes, finds love like you and I did. Yeah. When she falls in love, we'll let her go. And I'll walk her down the aisle. She looks so beautiful.So
แต่งงานกับพลอยในคืนนี้นะครับแล้วก็ขอขอบคุณท่านประธานนะครับท่านอาจารย์เอื้อชาติกาญจนพิทักษ์นะครับที่ท่านได้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีการแต่งงานของกับพลอยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณนะครับพ่อกับแม่ผมที่เลี้ยงดูแล้วก็สั่งสอนผมมาเป็นอย่างดีนะครับจนผมมีครอบครัวแล้วก็แต่งงานนะครับผมรู้สึกดีใจแล้วก็ดีใจมากที่มีวันนี้แล้วก็ผมก็ขอขอบคุณพ่อกับแม่ของพลอยด้วยนะครับที่ให้ผมได้ดูแลแล้วก็ไว้ใจผมให้ดูแลลูกสาวของท่านนะครับก็ผมก็จะสัญญาครับว่าผมจะดูแลแล้วก็รักน้องพลอยตลอดไปครับก็หนูก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่มาร่วมเป็นเกียรติในงานแต่งงานของเราสองคนวันนี้แล้วก็ขอบคุณพ่อแม่ของเจ้าบ่าวนะคะที่ให้หนูได้แต่งงานกับลูกชายของเขาแล้วก็ขอบคุณพ่อกับแม่ของตัวหนูเองด้วยนะคะก็ถึงหนูจะแต่งงานแล้วแต่ก็ยังรักแล้วก็จะดูแลพ่อแม่ตลอดไปครับผมขอเสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจให้กับคู่บ่าวสาวในค่ำคืนนี้ด้วยนะครับผม